อยู่ห้องนี้ไปก่อนนะมึงอย่าสร้างปัญหาเข้าใจไหมครับ ผมรับรองว่าผมจะอยู่นิ่งๆ ไม่ไปไหนจนกว่าผลเลือดผมจะออกอะ ที่กูให้มึงมาอยู่ที่เนี่ยกูแค่ไม่อยากให้คนอื่นเขารำคาญมึง ครับ แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อเหรอครับ สารวัตรคุมตัวผมไว้ได้แค่48 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอ รู้เรื่องกฎหมายเหมือนกันนี่ทำไมอะจะเตรียมตัวหนีเหรอ ผมจะหนีทำไมล่ะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด สารวัตรคงไม่ใช่ตำรวจที่จะมามั่วๆจับผมเป็นแพ้ใช่ไหมครับ ผลแลบออกมาก็รู้ว่าดีเนของมึงเนี่ย อยู่บนตัวศพหรือเปล่า สารวัตรสิงหาครับ ผู้การยุทธรีบพบตัวด่วนครับ โอเค ผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับได้ในที่เกิดเหตุล่ะ ตามรายงานบอกว่ามีผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ นี่ครับ ผมสอบไปแล้วครับ แต่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่แถวนั้นครับ เดี๋ยวอาจจะต้องกักไว้เป็นพยานด้วยครับ นี่ เราจะมองข้ามแบบนั้นไม่ได้นะ เพราะว่าคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนร้ายตัวจริงก็ได้ ผมเข้าใจครับ ตอนนี้ผมกำลังสอบอยู่ แต่เราจะรีบสรุปไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีหลักฐาน นี่ ตอนนี้ผู้ใหญ่เร่งมาแล้วนะ บอกว่าให้เคลียร์คดีนี้ให้เร็วที่สุด คุณรู้ใช่ไหม ว่าที่ไซต์ก่อสร้างที่เกิดเรื่องเนี่ย ที่ดินตรงนั้นเป็นของใคร และเขาตั้งใจที่จะทำอะไรตรงนั้น พอทราบครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะสืบหรือว่าจับใคร ช่วยทำให้เร็วที่สุดเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเซ็นคำสั่งแต่งตั้งทีมสืบสวนพิเศษ โดยมีคุณเนี่ยเป็นผู้นำทีมแล้ว ครับ ผมจะสืบและหาตัวคนร้ายตัวจริงมาให้เร็วที่สุดครับ แต่ผมว่าคุณรู้นะถ้าหากว่าคุณไม่สามารถปิดคดีนี้ให้เร็ว คุณมีโอกาสถูกย้ายกลับไปที่เดิม ครับ ครับ ฮัลโหล พี่สิงห์ผมกับดารินชนะสูตรศพทั้งหมดเสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้ผล DNA นะ พี่จะเข้ามาเองหรือว่า เดี๋ยวไป ที่ตาทั้งสองข้างมีรอยเย็บ ที่ปากมีรอยเย็บ บริเวณคอพบรอยเชือก และอีกรอยหนึ่งเป็นแผลยาวสม่ำเสมอ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 0.5 มิลลิเมตร ทั่วร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลฟกช้ำ คาดการณ์เวลาการตาย 1-2 วัน การเย็บปากและเย็บตาเกิดขึ้นหลังจากเสียชีวิตแล้ว รอยเย็บไม่เป็นระเบียบ แต่ไม่มีร่องรอยการขัดขืนของผู้ตาย ที่แปลกกว่านั้นก็คือ เราตรวจพบสารที่ทั่วไปรู้จักกันในชื่อยาเสียสาวในตัวผู้ตายทุกคนเลยครับ ยาตัวเนี้ยออกฤทธิ์กดการทำงานของสมอง กดการทำงานของระบบการหายใจทำให้หมดสติครับ แปลว่ามีการใช้ยากับศพทุกศพ แล้วนอกจากนั้นนะทั้ง7 ศพมีอะไรที่เชื่อมโยงกันไหม ไม่มีความใกล้เคียงกันเลยทางกายภาพ ทั้งเพศ ทั้งอายุ แต่ศพนี้เป็นศพทรานส์เจนเดอร์ครับ แล้วเวลาตายอ่ะ เวลาการตายที่แน่ชัดยังบอกไม่ได้ครับ แต่มั่นใจได้ว่าศพทุกศพไม่ได้เสียชีวิตพร้อมกัน ทั้ง7 คนถูกฆาตกรรมด้วยลวดหรือเชือกเส้นเล็ก หลังจากนั้นก็เย็บตา เย็บปาก แล้วนำไปแขวนคอบนต้นไม้ ฆาตกรต้องแข็งแรงมากนะ ถึงจะทำทุกอย่างเองได้ ตอนนี้ผมไม่มั่นใจด้วยซ้ำอะว่าฆาตกรมีทั้งหมดกี่คน แล้วดีเนจากเสื้อเปื้อนเลือดของผู้ต้องสงสัยในที่เกิดเหตุล่ะ ผลออกมาไม่ตรงกับศพไหนเลยพี่ เป็นเลือดของเจ้าตัวเอง ตื่น สบายเลยนะมึง ตื่น
ตื่น กลับมาแล้วเหรอครับ เอาแขนวางบนโต๊ะหรือมึงอยากให้แผลมึงติดเชื้อล่ะ เอามือมา เอามือมา มึงมีชื่อเล่นไหม ทูบครับ ถูก ชื่อหมอเด็กวัดอีนี่ แล้วปกติมึงชอบพูดถึงผีไปเรื่อยปะ ผมไม่ได้ชอบพูด ผมเกลียดผีด้วยซ้ำบอกไปสารวัตรก็ด่าผมอีก แล้วในความคิดของมึงอะมึงคิดว่ามึงเจอผีมาตั้งแต่เกิดไหม ไหนสารวัตรบอกไม่เชื่อเรื่องผีสางไงครับ ก็ถ้าสมมุติว่ากูเชื่อไง มึงคิดว่ามึงเห็นผีตั้งแต่ตอนไหน ก็ตั้งแต่จำความได้ครับ ตอนที่ผมอยู่กับหลวงปู่ ผมจะไม่เห็นผี ผมจะเห็นก็ตอนหลวงปู่มรณภาพไปแล้ว แล้วมึงไม่ห้อยพระล่ะหรือบูชาอะไรไหม ปกติกูเห็นคนกลัวผีก็ชอบทำกันไม่ใช่เหรอ มันไม่ช่วยหรอกครับตั้งแต่หมดหลวงปู่อะชีวิตผมก็หมดหวังแล้ว มึงเลิกทำตัวน่าสงสารได้ปะ โอ้ย แล้วมึงจะเก่งทำไม กูแค่ทายา ผมไม่ได้เก่ง ผมหนาว สารวัตรครับ พี่สิงห์กาแฟดำไม่หวานเหมือนเดิมครับ อ่ะ ขอบใจ นี่พี่ เพิ่งย้ายกลับมาทำงานวันแรก ก็เจองานใหญ่เลยนะครับ พี่คงจะไม่ถอดใจทำเรื่องย้ายกลับไปที่ปาจีนใช่ไหมครับ คนอย่างกูไม่เคยถอดใจอยู่แล้ว แต่ดีนะ มึงยังอยู่ที่นี่ ถ้าไม่มีมึงเนี่ยน่าจะลำบากว่ะ ผมเองก็ดีใจนะครับที่พี่กลับมา เวลาทำงานกับพี่แล้วอะอะดรีนาลีนมันพุ่ง กวนตีนเหมือนเดิมนะมึง นิดนึงครับ
อาบน้ำแล้วไปเปลี่ยนชุดได้ละ สภาพมึงเนี่ยเหมือนหมาข้างถนน ขอบคุณที่เก็บผมมาเลี้ยงชั่วคราวนะครับ ถึงว่าทำไมอยู่ใกล้พี่สิงหาแล้วผีหายไป